านนั้นยาวไกลสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายเวียนเกิดและเวียนตายลงอบายก็มากมี They told me that to give that Dharma talk in Thai language. Why do you come and listen? Yeah? Oh, you are going to translate. Okay. So I don't need to speak in English, right? เขาบอกว่าโปรดแสดงธรรมด้วยภาษาไทยเดี๋ยวก็เห็นว่ามีผู้ที่ไม่เข้าใจภาษาไทยก็มาฟังธรรมจะทำยังไงดีนั้นต้องแสดงธรรมด้วย2 ภาษาหรือเวลาอาจจะไม่พอบ้างขอเชิญทุกท่านถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยการกล่าวนะโมตัสสะพร้อมกัน3 ครั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอถวายความเคารพพระเถระสวัสดีเพื่อนสาธมิกและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอโอกาสพระเถระกล่าวพระธรรมเทศนาก่อนที่จะแสดงธรรมอาตมาจะสวดพุทธวันทนาที่เป็นบทภาษาบาลีบุโดโบดายาเดติติตันโตโยธรรมทายาสาธรรมทายาตันโตธรรมันติโนวาตรณายาสานิบุโตนิบานัทายาตันโลกาตรณนามิโลกาตรโนโลกาตุมาอิโกสายาตสุဖြစ်တော်မူသောယောနာကိုဗုဒ္ဓနာဂမိရောယတိအစိန်တေအထုထားခြင်းမြတ်စွာဘုရားသည်ဘုဒ္ဓသစ္စာလေးကိုယ်တော်တိုင်ထိုးထွင်းသိမြင်တော်မူ၏ဖြစ်၍ဘောရာယစာချွတ်ထိုက်တာသူဘဘလူတို့ကိုတူထင်လင်းသိကြပါစေခြင်းကြိုးငါ၎င်းတန်တော်ကိုယ်တော်ကပင်ယင်ကြည်တော်မူ၏ဖြစ်၍ဓမ္မထာယစာချွတ်ထိုက်တာသူဘဘလူတို့ကိုတူမဲ့ယင်ကြည်ကြစေခြင်းငါ၎င်းတန်တော်ကိုယ်တိုင်ကပင်ခိလေသာဟုပုခတ်သိငြိမ်တော်မူ၏ဖြစ်၍သမထာယစာချွတ်ထိုက်တာသူဘဘလူတို့ကိုတူမဲ့ယင်ခိလေသာပူငြိမ်ကြပါစေခြင်းငါ၎င်းဒိနောဝတန္တယာနဝံကရချံကိုကုသံထုတ်ချောက်ကိုယ်တော်တိုင်ရောက်ပြီးဖြစ်၍သာလျင်
ดรณายาสากุโรทัตุชุทัยตุโรในปุตาวันมาเวกันโดกุตันทุกเช้าယောက်ျားပါစေခြင်းကြိုးငါ၎င်းနေဘူးတော်ကိလေသာပြိဋိဘံဝင်ဆံယုတ်သိကိုယ်တော်တိုင်အေးငြိမ်တော်မူပြီးဖြစ်၍နိဗ္ဗာနထာယသာကိုယ်တော်ထတုဝိနေလူတို့ဘုခသိငြိမ်ကြပါစေခြင်းကြိုးငါ၎င်းဓမ္မနေစဉ်လေးနဓမ္မစကုဒေသေတိကရုဏာရှိထာမေတ္တာဖြင့်ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေ၏လောကတရဏံလောကသုံးပါးဤကိုးစားရာတဆုဖြစ်တော်မူသောတဏ္ဍာကဗုဒ္ဓနာဂမိရောယတိအစိန်တေအထုထာထုမြတ်စွာဘုရားကိုနမေနမာမိကိုနှုတ်နှလုံးသုံးစုံပြောင်းပြောမံကိုလျှော့၍ကတော်မြတ်နိုးလက်ဆုံးမိုး၍ရှိခိုးညှို့ပါ၏မြတ်စွာဘုရားမြတ်စွာဘုရားวันนี้อาตมาจะแสดงธรรมโดยอาศัยพระสูตรในพระสูตรนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ภิกษุทั้งหลายสมมุติว่ามาปฐวีอันใหญ่โลงนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมดบุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกคือไม้พายซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้เข้าใจใช่ไหมในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอดลงไปร้อยปีมันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรจะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีจึงจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งจะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในเอกนั้นถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามสาธุชนทั้งหลายจะตอบว่าอย่างไรยากทีเดียวใช่ไหมก็พระภิกษุตอบว่าข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้าที่เต่าตาบอดนั้น
100 ปีผุดขึ้นมาเพียงครั้งเดียวจะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในเอกนั้นในเวลานั้นที่พระภิกษุตอบคำถามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตถาคตทรงสอนว่าภิกษุทั้งหลายยากที่จะเป็นไปได้ชั้นเดียวกันที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ยากที่จะเป็นไปได้ชั้นเดียวกันที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลกยากที่จะเป็นไปได้ชั้นเดียวกันที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปทั่วโลกภิกษุทั้งหลายแต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้วและธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้วภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเข้าใจใช่ไหมถูกไหมออกเสียงถูกไหมถูกพวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับแห่งทุกข์นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนี้เถิดจบแล้วใช่ไหมแค่นี้พอไหมวันนี้แสดงธรรมเสร็จแล้วเข้าใจพระสูตรที่อาตมาอ่านไปไหมโยมยากคืออะไรอาตมาก็ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเหมือนกัน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ยากที่จะเป็นไปได้ชั้นเดียวกันถ้าอาตมาพูดภาษาง่ายๆแบบนี้โยมเข้าใจไหมยากที่เกิดมาเป็นมนุษย์เข้าใจไหมเข้าใจถ้าเข้าใจก็จะพูดภาษาง่ายๆจะดีกว่าเนอะ ยากที่ตถาคตเกิดขึ้นในโลกยากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จในโลกยากที่ความเป็นมนุษย์ในโลกเดี๋ยวนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราโชคดีที่ได้พบกับพระพุทธศาสนาเราโชคดีที่ได้ฟังธรรมเราโชคดีที่ได้ปฏิบัติ
ในเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จในโลกในเวลาที่ได้มีโอกาสปฏิบัติแนวทางปฏิบัติที่เป็นทางออกจากสังสารวัฏเราควรพยายามปฏิบัติให้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงแล้วยังมีอีกพระสูตรที่อาตมาอยากจะเล่าให้โยมทั้งหลายฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอามาตย์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตามชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสี่ประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะตามที่เป็นจริงความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการอะไรเล่าตถาคตถามสี่ประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างไรภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอามาตย์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตามอาตมาอยากจะเพิ่มเติมลูกศิษย์ก็ตาม เราชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐสี่ประการอันนี้บอกอาตมาพระตถาคตกำลังทรงสอนอาตมาอยู่ก็ตถาคตบอกว่าถ้าพระภิกษุเอ็นดูใครแล้วก็อยากจะช่วยใครๆก็ควรชักชวนให้เข้าใจ
ชักชวนให้เห็นอะไรอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงที่นี่อาตมาอยากจะถามสาธุชนทั้งหลายจุดประสงค์ของการปฏิบัติคืออะไรจุดประสงค์การปฏิบัติคืออะไร What is the purpose of practicing meditation? As they are not giving me an answer, I have time to say in English. ถ้าไม่ตอบก็จะพูดภาษาอังกฤษ ไม่มีคำตอบเพื่อจะรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงเป็นจุดประสงค์การปฏิบัติ The purpose of practicing meditation is to know and to see the Four Noble Truths. Do you all want to know the Four Noble Truths? โยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายอยากจะรู้อยากจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงไหมเพราะว่าตถาคตมีคำสั่งของตถาคตแก่พระภิกษุลูกศิษย์ทั้งหลายถ้าเอ็นดูใครถ้าอยากจะทำสิ่งที่มีประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายมิตรทั้งหลายลูกศิษย์ทั้งหลายโปรดชักชวนให้เข้าใจธรรมที่เป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นอาตมามีหน้าที่ที่จะทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อจะช่วยทำให้สาธุชนทั้งหลายเข้าใจในการรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริง As a Buddha has given an instruction to all the bhikkhus. If you are kind and merciful to those who are either your relatives or your friends or your disciples, please lead them to know and to see the Four Noble Truths. This is the instructions of the Buddha that as a son of the Buddha, I must do accordingly. So I ask them, I ask all of you, do you want to know and see the Four Noble Truths? สาธุชนทั้งหลายอยากจะรู้อยากจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงไหมอยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏไหม Do you want to make an end of suffering? Yes. If it is so ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรดีจะทำยังไง How to do to make an end of suffering จะทำยังไงเราสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ยังมีพระสูตรอันหนึ่งแต่อาตมาหาไม่เจอ There is another sutta but I didn't see in Thai language what I meant I have no time to find อาตมาหมายความว่าอาตมาไม่มีเวลาพอที่จะหาในภาษาไทยเพราะเดี๋ยวนี้จะแปลเองจะพูดเองถ้าผิดก็แก้ได้ Because of this reason I will translate by myself
But in English it is fine. But in Thai language I don't know whether I can do or not. ด้วยภาษาอังกฤษไม่เป็นไรอาตมาพูดโดยตรงได้แต่ในเวลาแปลเป็นภาษาไทยสามารถทำได้หรือไม่ยังไม่ทราบช่วยด้วย So there is a sutta named Gutagara Sutta มีพระสูตรหัวข้อหัวชื่อของพระสูตรก็เป็นกุตการะสูตรเคยได้ยินไหม Have you ever heard this sutta? If someone say, without having made the foundation, I'm going to erect the upper story. Is it possible? มีบุคคลที่บอกว่าโดยไม่สร้างพื้นฐานของตึกอันใหญ่ฉันจะสร้างข้างบนถ้าทำแบบนี้เป็นไปได้ไหมเข้าใจใช่ไหมดีใจ แล้วก็มี there are those who say like this. There are some who say that after having laid the foundation, I'm going to build the upper story. Is it possible?มีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าโดยสร้างพื้นฐานฉันจะสร้างข้างบนต่อไปถ้าพูดแบบนี้เป็นไปได้ไหมได้ใช่ไหม In the same way, if someone say, without having breakthrough the Four Noble Truths, I'm going to make an end of suffering. It is impossible. ในธรรมนองเดียวกันมีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าโดยไม่รู้และไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงฉันจะทำให้หลุดพ้นจากสัมสารวัฏถ้าทำแบบนี้เป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจยังไงมีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าโดยไม่รู้และไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงแล้วฉันจะทำให้หลุดพ้นจากสัมสารวัฏถ้าทำแบบนี้เป็นไปไม่ได้ Another say, after breaking through the Four Noble Truths, I'm going to make an end of suffering. It is possible. มีบุคคลที่บอกว่าโดยรู้
และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงที่เป็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงแล้วฉันจะทำให้หลุดพ้นจากสัมสารวัฏถ้าพูดแบบนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าอันนี้เป็นไปได้ถ้าอย่างนั้น if it is so those who want to make free from suffering บุคคลที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏได้บุคคลที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏ those who want to make an end of suffering บุคคลที่อยากจะทำให้สิ้นสุดต้องทำอะไร what do they need to do they need to do it is to know and to see the Four Noble Truths บุคคลที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏต้องรู้และเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงถ้าไม่รู้ถ้าไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงไม่สามารถหลุดพ้นจากสัมสารวัฏได้ If you don't know, if you don't see the Four Noble Truths, it is impossible to make an end of suffering. If you want to know and see the Four Noble Truths, what do you need to do? ถ้าอยากจะรู้ถ้าสาธุชนทั้งหลายอยากจะรู้อยากจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงจะต้องทำอะไรจะต้องทำอะไรมีคำตอบไหมสมาธิภิกขุบาวิทะสมาหิโตภิกขุภิกขุยถาบูตังปัจจานาติ Bhikkhus develop concentration. The one who is concentrated knows and sees the Dharma, the truth, the Four Noble Truths as they really are. ภิกษุทั้งหลายจงเจริญสมาธิผู้ที่ใจตั้งมั่นดีแล้วจะรู้จะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงถ้าเราพูดถึงธรรมที่เป็นความเป็นจริงคืออริยสัจสี่ตามความเป็นจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ผู้ที่ไม่รู้ไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงไม่สามารถหลุดพ้นจากสัมสารวัฏได้ So according to the Buddha's teaching, those who don't know, those who don't see the Four Noble Truths, it is impossible to make an end of suffering. And also the Buddha said, those who have developed concentration, they know and see the Four Noble Truths. ในธรรมนองเดียวกัน the Buddha พระตถาคตทรงสอนไว้ผู้ที่ใจตั้งมั่นดีจะรู้จะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นผู้ที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏได้ขอโทษผู้ที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏ those who want to make an end of suffering they must know they must see the Four Noble Truths บุคคลที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏต้องรู้ต้องเห็นจำเป็นต้องรู้จำเป็นต้องเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง If it is so for those who want to know and see the Four Noble Truths, what do they need to do? They need to develop concentration. บุคคลที่อยากจะหลุดพ้นจากสัมสารวัฏต้องรู้และเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงเพื่อจะรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงต้องเจริญสมาธิอยู่นี้เราอธิบายแบบแต่ละขั้นตอนที่ลงมาสมาธิผู้ที่มีสมาธิ those who have concentration they know and see the Four Noble Truths those who know and see the Four Noble Truths they could make an end of suffering บุคคลที่มีสมาธิรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริง
ผู้ที่รู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏเพราะฉะนั้นมีหลายๆทางไหมไม่มีสมาธิก็สามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้อันนี้ก็ทางเหมือนกันอาจารย์อยากจะพูดแบบนี้ไหมมีสาธุชนทั้งหลายที่ปฏิบัติการเพื่อจะรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงโดยไม่เจริญสมาธิใช่หรือไม่ไม่ใช่ใช่ทีเดียว มีแต่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายที่ไม่ให้กำลังใจมีแต่ครูบาอาจารย์ที่ไม่ให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์ทั้งหลายที่อยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏเพื่อจะเจริญสมาธิถ้าพูดแบบนี้ถูกไหมไม่ถูกจำนวนมากที่ไม่ให้กำลังใจเพื่อจะเจริญสมาธิเพื่อจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ถ้าพูดแบบนี้ก็ถูกไหมยังไม่ถูกถ้ายังไงจะว่ายังไงจะถูก มีครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่บอกว่าภิกษุทั้งหลายจงเจริญสมาธิผู้ที่ใจตั้งมั่นดีแล้วจะรู้จะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงมีแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่อธิบายแบบนี้กันไม่ใช่หรืออย่างนี้ก็ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นจะพูดแบบนี้จะใช้เดี๋ยวช่วยด้วยหน่อยท่านรู้จะช่วยท่านบริยานIf I say there is no teachers who encourage their disciples to develop concentration, to know and to see the Four Noble Truths. If I say like this, is it correct? Or if I say there are very few teachers who encourage their disciples to develop concentration, to know and to see the Four Noble Truths. Is it correct? Or if I say all the teachers, those who teach meditation, they encourage or they always quote the words of the Buddha. Samadhi bhikkhu bhavita samadhito bhikkhu bhikkhu yatha buddham pajanati. Bhikkhu, please develop concentration. The one who is concentrated knows and sees the Dharma as they really are. There are some, those say that without having developed concentration, it is possible to make an end of suffering. มีอาจารย์บางรูปที่บอกว่าโดยไม่เจริญสมาธิเป็นไปได้ที่สามารถรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงมีจำนวนบางรูปที่บอกแบบนี้เหมือนให้กำลังใจแก่ลูกศิษย์ไม่ทราบว่าในประเทศไทยมีไหมมีในประเทศพม่าก็มี I don't know whether there is or there are such teachers in Thailand but I know that they are in Myanmar. They are in Myanmar. But the Buddha said, Bhikkhu, develop concentration. The one who is concentrated knows and sees the Dharma as they really are. แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ภิกษุทั้งหลายจงเจริญสมาธิผ
ผู้ที่ใจตั้งมั่นดีแล้วจะรู้จะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริง If it is so, to whom should we listen? ถ้าอย่างนั้นเราควรเชื่อฟังใครบ้างตถาคตหรือครูบาอาจารย์ของเราไม่ต้องฟังอาตมาด้วย ไม่ต้องเชื่อฟังอาตมาด้วย Don't listen to me ฟังเชื่อฟังตถาคตหน่อยถ้าไม่เชื่อฟังอาตมาไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เชื่อฟังตถาคตไม่มีประโยชน์เดี๋ยวจะเสีย If you don't listen to me it doesn't matter but you need to listen to Buddha only then you will be on the right path ถ้าเชื่อฟังทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสาธุชนทั้งหลายก็สามารถอยู่บนทางที่ถูกต้องไม่ต้องแปลแล้วใช่ไหมโอ้ดี ถ้าอย่างนั้นความสำคัญของสมาธิถ้าเราเปรียบเทียบกับเครื่องมือที่มีพลังมากที่สามารถช่วยเราเห็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเหมือนสมาธิถ้าเรา if we compare concentration with a powerful machine that invented by scientists nowadays, which can help us to see what we can't see with naked eyes, is like a concentration. Samadhi เหมือนเครื่องมือที่มีกำลังที่สามารถช่วยเราเห็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า Concentration is like a certain machine, which is a very powerful machine, which can help us to see the things what we can't see with our naked eyes. ถ้าอาตมาถามว่าเดี๋ยวนี้โยมทั้งหลายกำลังนั่งบนเบาะอันเล็กและอันใหญ่ได้ไหมถ้าอาตมาบอกว่าในบนเบาะอันใดอันใหญ่และอันเล็กที่โยมกำลังนั่งอยู่นั้นมีแบคทีเรียอย่างมากมายถ้าอาตมาพูดถึงแบบนี้เห็นด้วยไหมเห็นด้วยไม่ได้ถามว่าเห็นด้วยตาไหมอาตมาถามว่า agree with me do you agree with me เห็นด้วยไหมเห็นด้วย if I say on the cushion that you are sitting now if I say there are a lot of bacteria do you agree with me but you don't see themแต่สาธุชนทั้งหลายไม่เห็นแบคทีเรียที่มีอยู่บนเบาะที่โยมนั่งอยู่ Even though you don't see why do you agree with me แม้แต่โยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายไม่เห็นแบคทีเรียด้วยตาเปล่าทำไมเห็นด้วยกับอาตมาWe have learning knowledge เรามีความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ We have learning knowledge
if we use powerful microscope and if we see them under the powerful microscope we see them ถ้าเราใช้เครื่องมือที่เป็นไมโครสโคปที่มีพลังเราก็สามารถเห็นที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราต้องใช้อันใดอันหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเครื่องใดเครื่องหนึ่งที่มีพลังและสามารถช่วยเราเห็นได้ If there are things that we can't see with our naked eyes we must rely on something or a study machine which is powerful and which can help us to see them. But the Dharma penetrated by the Buddha, Dharma taught by the Buddha is what we can't see with our naked eyes. ธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้และธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้นั้นเป็นธรรมที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าถ้าอย่างนั้น if it is so เราไปใช้ไมโครสโคปเพื่อจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงได้ไหม if it is so if we are going to use microscope to see the Dharma to see the Dharma is it possible impossible ไม่มีเครื่องมือที่สามารถช่วยเราเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริง There is no any other external instrument which can help us to see the Dharma as they really are. There is no at all. ไม่มีเด็ดขาดที่สามารถช่วยเราเห็น But there is one แต่มีอันหนึ่งมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกไหมมีสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยเราเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงได้ But there is only one thing which can help us to see the Dharma as they really are. What is it? อันนี้คืออะไร Concentration สมาธิโยมทั้งหลายยังมีความผิดหวังเพื่อจะเจริญสมาธิไหมยังมีไหมยังมีจิตที่ไม่อยากเจริญสมาธิ Is anybody who still don't want to develop concentration? Is anybody? ยังมีใครบ้างที่ไม่อยากเจริญสมาธิแม้แต่อยากจะรู้อยากจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงยังมีไหมถ้ามีก็ มีไหมไม่มีแล้วมีแต่ผู้ที่อยากจะเจริญสมาธิ One day no one else those who don't want to develop concentration they only those who want to develop concentration because we want to know we want to see the Dharma as they really are อาจารย์ไม่มีแล้วมีแต่บุคคลที่อยากจะรู้อยากจะเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ดีใจที่ได้อธิบายธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้
ถ้าอย่างนั้น if it is so we all need to know how many kinds of concentration meditation objects the Buddha taught ถ้าอย่างนั้นเราต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่าพระตถาคตทรงสอนสมถกรรมฐานทั้งหมดเท่าไหร่40โยมเคยปฏิบัติกรรมฐานอันใดอันหนึ่งใน40ไหมเคยอาตมาก็ทราบเหมือนกันอยู่นี่โยมทั้งหลายมาปฏิบัติอานาปานสติใช่ไหมอันนี้เป็นกรรมฐานชนิดอันหนึ่งใน40ใช่ไหมโชคดีมาก Have you ever practiced any one of meditation objects among 40? So I believe, I know well, almost all of you are practicing Anapana meditation here. You are very fortunate. ที่สำคัญแม้แต่เราเข้าใจว่าอานาปานสติคือกรรมฐานชนิดหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ Although we know that mindfulness of breathing meditation is one of the meditation objects among 40 taught by the Buddha มีผู้ปฏิบัติจำนวนมากที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่เข้าใจแนวทางปฏิบัติอานาปานสติอย่างมีระบบ But there are many those who don't understand the proper way of practicing mindfulness of breathing meditation แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้เพื่อจะกำหนดรู้หายใจเข้าหายใจออกแต่มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ได้ประสบในบนทางที่เราปฏิบัติอานาปานสติถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่สามารถชี้แนะอธิบายไม่ง่ายที่จะปฏิบัติ Even though the Buddha said to focus just on the breath, in breath and out breath, or inhaling and exhaling, there are many steps that you're going to experience without qualified teachers. It is not easy. It is not easy to practice Anapana meditation too. For that reason, for those who want to practice Anapana meditation systematically, you all need to find a teacher who can guide all of you. ถ้าอย่างนั้นถ้าสาธุชนทั้งหลายอยากจะปฏิบัติอานาปานสติอย่างมีระบบโยมสาธุชนทั้งหลายต้องหาครูบาอาจารย์ที่สามารถอธิบายสามารถคอยสั่งสอนสามารถแก้ปัญหาสามารถแนะนำประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองคิดว่าถูกตัวเองคิดว่าผิดแม้แต่ถูกอยู่เข้าใจไหมบางทีเราคิดว่าถูกแต่ผิดบางทีเราคิดว่าผิดถูกอยู่ So there are many those who think that I'm on the right path, but they are on the wrong path. Sometimes they are on the right path, they think that they are on the wrong path because they have no experiences. For that reason, they need proper guidance. เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายต้องมีครูบาอาจารย์ที่สามารถอธิบายให้เข้าใจแนวทางปฏิบัติอานาปานสติที่ถูกต้องไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะผิดไปได้ถ้าเราปฏิบัติแบบไม่ถูกเดี๋ยวแก้ยาก
if we are not practicing if we are not practicing properly for a long time, or if we goes in the wrong way, it is very difficult to correct later. For that reason, if it is possible, if we get the proper guidance immediately whenever we need, it is the best. เพราะฉะนั้นถ้าเรามีประสบการณ์อะไรที่ตัวเองตัดสินใจไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้ก็ควรสอบถามเรียนถามครูบาอาจารย์และถ้าแก้ปัญหาทันทีโดยตรงอันนี้ดีที่สุดถึงชั่วโมงแล้ว so I will give opportunity. I will give all of you the opportunity to ask the questions. เดี๋ยวนี้อาตมาให้โอกาสเพื่อจะให้มีโอกาสถามคำถามดีไหมก็ดีนะค่ะมีไหมคะพระอาจารย์ให้โอกาสถามคำถามนะคะถ้ามียกมือขึ้นเลยนะคะขอโอกาสค่ะพระอาจารย์จะขอเรียนถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องวิมุตตายตนะค่ะว่าอันนี้ก็เป็นทางแห่งความหลุดพ้นเนี่ยจะหลุดพ้นได้อย่างไรเจ้าค่ะวิมุตตายตนะค่ะวิมุตตก็เป็นหลุดพ้นการหลุดพ้นเดี๋ยวแม่ชีถามความหมายของคำที่แม่ชีใช้หรือแม่ชีอยากจะถามอะไรคือต้องการทราบว่าอย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องเห็นอริยสัจสี่เพื่อที่จะหลุดพ้นทีนี้มันก็จะมีคำหนึ่งที่ว่าเป็นวิมุตตายตนะค่ะพระอาจารย์ที่ว่ามันก็เป็นเหตุแห่งความหลุดพ้นเหมือนกันนะคะอันนี้เลยเพื่อจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากสัมสารวัฏหลุดพ้นเพื่อจะทำให้สิ้นสุดเราต้องรู้และเห็นธรรมที่เป็นความเป็นจริงถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงหลุดพ้นจากสัมสารวัฏได้ไม่ได้วิมุตตะก็เป็นการหลุดพ้นใช่ไหมค่ะยังรออยู่อาจารย์ตอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะส่วนในภาษาบาลีก็มีคำอธิบายความหมายของวิมุตตายตนะอันนี้เหตุแห่งหลุดพ้น
จากสัมสารวัฏก็เหตุถ้าพูดถึงเหตุถ้าเราเอาความหมายนี้เหตุที่ทำให้หลุดพ้นจากสัมสารวัฏเป็นวิมุตตายตนะค่ะมันจะมี5อย่างอ่ะเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะก็ที่นี่ในปฏิสัมภิธามรรคอิดาภิกขุภิกขุโนตัฏฐาธัมมังเดเสติอิญญตโรวากรุธานิโยตัสสัพพยมจารียถายถาโคภิกขุภิกขุโนสัทธาธัมมังเดเสติอิญญตโรวากรุธานิโยสัพพยมจารีตัทธาตัทธาโตตัสสมิงธมิอัฏฐปฏิสังเวดีสะโหติธรรมปฏิสังเวดีสะตัสสะอัฏฐปฏิสังเวดีโนธรรมปฏิสังเวดีโนปามุสังสายติปมุดิตัสสะปิติสายติปิติมนัสสะกายโยปัสสัมปติปัสสัตตกายโยสุขังเวเดติสุขิโนสิตังสมาธิยติอิดังปฐมังวิมุตตายตนะany copy this is the first vimutta yadana so there are 5 vimutta yadana so ida bhikkhu bhikkhu sattha dhamman deseti tathakut แสดงธรรมอิญญตโรวากรุธานิโยสัพพยมจารี soในพระพุทธศาสนานี้มีพระภิกษุที่แสดงธรรมที่พระตถาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้แก่สัพพยมจารีให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติสาธมิกผู้ที่ปฏิบัติด้วยกันในเวลาที่ได้ยินได้ฟังธรรมที่ได้อธิบายจากพระภิกษุองค์นั้นสาธมิกที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้รู้ได้เห็นอัฏฐปฏิสังเวดีอัฏฐปฏิสังเวดีธรรมปฏิสังเวดีอันนี้เกี่ยวข้องกับเหตุและผลเหตุแล้วก็ผลอันนี้ก็เป็นรู้แจ้งเห็นรู้แจ้งมีคำที่ใช้กันรู้แจ้งเห็นจริงใช่ไหมรู้แจ้งเห็นจริงเพราะฉะนั้นเพราะว่าเห็นเหตุและเห็นผลก็เลยทำให้ปีติเกิดขึ้นปาโมจจะแล้วก็ปีติจายติปีติเกิดขึ้นปีติมนัสสะกายโยปัสสัมปติเพราะว่าปีติเกิดขึ้นทำให้กายมีความสุขใช่ไหมปัสสัตตกายโยสุขังเวเดติเพราะว่ามีความสุขในกายทำให้ความสุขเกิดขึ้นสุขิโนสิตังสมาธิยติเพราะว่ามีความสุขในจิตทำให้สมาธิเกิดขึ้นอิดังปฐมังวิมุตตายตนะอันนี้คือวิมุตตายตนะอันที่หนึ่งก็ในธรรมโดนดูกันก็ไปฟังไปอ่านดูในอะไรปฏิสัมภิธามรรคปฏิสัมภิธามรรค
ถ้าอาจารย์เจ้าคะมันหลุดพ้นนี่หมายว่าหลุดพ้นชั่วคราวหรือว่าหลุดพ้นแบบเด็ดขาดเลยฮะเหตุที่สามารถช่วยทำให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏสมาธิก็เหตุรู้แจ้งเห็นจริงความเป็นจริงก็เป็นเหตุแล้วต้องปฏิบัติต่อวิปัสสนาโดยพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้ก็เป็นเหตุใช่ไหมก็เลยเหตุมีหลายๆเหตุที่นี่จิตตังสมาธิยติสุขีโนที่นี่สุขีโนจิตตังสมาธิยติจิตที่มีความสุขทำให้สมาธิเกิดขึ้นสมาธิก็เป็นเหตุที่สามารถทำให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏใช่ไหมก็ยังมีอัฏฐปฏิสังเวดีธรรมปฏิสังเวดีอันนี้หมายความว่ารู้แจ้งเห็นจริงเหตุและผลใช่ไหมก็เลยอันนี้ก็เป็นเหตุที่สามารถทำให้หลุดพ้นถ้าไม่มีสมาธิไม่สามารถรู้เหตุและผลไม่สามารถรู้ความทุกข์แล้วก็เหตุที่เหตุแห่งเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์แล้วก็ความดับแห่งทุกข์ถ้าไม่มีสมาธิเห็นไม่ได้ใช่ไหมสมาธิก็เป็นเหตุสำคัญก็ที่นี่บอกว่าสุขีโนจิตตังสมาธิยติอิดัมปฐมันวิมุตตายตนันติเข้าใจไหมเข้าใจค่ะเข้าใจก็ดีแล้วสาธุค่ะ I wish to note about if a being, someone attend the Sotapanna or Satapanna. So if this person want to go to the higher path and fruition, is it that in the Pala, this being going to reflect this formation in the first fruition? He going to reflect the first fruition is also anicca, anatta, dukkha, and after descend the Dhamma jhana. Is it in this way? And after that, is it in need to take the nibbana as object to enter to the next higher stage? Is it the progress? มีใครบ้างที่สามารถแปลเป็นภาษาไทยไหมแม่ชีไม่ไหวไม่ไหวก็อาตมาต้องไหวใช่ไหม ถ้าบุคคลที่บรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแล้วอยากจะบรรลุที่เหนือกว่าที่เป็นอนาคามิมรรคสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลจะปฏิบัติอย่างไรมีคำถามแล้วก็เขาเสนอความเข้าใจของเขาว่าผู้ที่สามารถบรรลุผลญาณแล้วเข้าผลญาณในเวลาที่เขาอยากแล้วก็ปฏิบัติพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเห็นความเกิดดับของจิตที่เกิดขึ้นในเวลาที่ผลจิตเกิดขึ้นถ้าทำแบบนี้สามารถทำให้บรรลุมรรคญาณที่สองได้ไหม Not that way cannot เป็นไปไม่ได้ถ้าบุคคล if we want to attain higher path and fruition knowledge we should not attach entering fruition knowledge if we enter the fruition knowledge often it becomes a hindrance for the attainment of higher path and fruition knowledge ถ้าเราเข้าผลญาณบ่อยๆก็จะเป็นนิวรณ์เพื่อจะสามารถบรรลุมรรคญาณและผลญาณที่เหนือกว่าทำไม why if we compare to the mundane concentration and super mundane concentration these two are completely different
ถ้าเราเปรียบเทียบโลกิยะสมาธิและโลกุตตรสมาธิอันนี้แตกต่างมากเพื่อจะ those who want to enter the mundane concentration so they need to make much effort they need to maintain their object so personal effort is very much needed ในเวลาที่โยคีผู้ปฏิบัติอยากจะเข้าฌานที่เป็นโลกิยะสมาธิต้องใช้ความเพียรพอสมควรเราก็ต้องยกจิตขึ้นสู่กับอารมณ์ต้องมีความเพียรของบุคคลมากกว่า but those who have attained path and fruition knowledge whoever have attained path and fruition knowledge supramundane concentration has been developed has been attained บุคคลที่ได้บรรลุมรรคญาณและผลญาณโลกุตตรสมาธิเกิดขึ้นทันทีอันนี้ไม่เหมือนโลกิยะสมาธิ supramundane concentration is not like mundane concentration whoever want to enter fruition they must practice vipassana before the more they practice vipassana the stronger their fruition concentration is ถ้าผู้ปฏิบัติอยากจะเข้าผลญาณต้องปฏิบัติวิปัสสนาโดยพิจารณาไตรลักษณ์ถ้าบุคคลที่พิจารณาไตรลักษณ์มากแค่ไหนสามารถรักษาอยู่ในผลญาณได้อย่างลึกซึ้งมากแค่นั้น if the meditators those who have attained fruition knowledge path and fruition knowledge if they don't practice vipassana often or long time and if they want to enter fruition they can enter too but they can't maintain for a long time it is not as deep as those who consistently practice vipassana ผู้ที่ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาบ่อยๆแต่เข้าผลญาณบ่อยๆแล้วก็ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาอย่างเวลายาวนานเข้าผลญาณยังได้อยู่แต่ว่ายังไม่ลึกซึ้งถ้าเปรียบเทียบกับบุคคลที่ปฏิบัติวิปัสสนาอย่างติดต่อเนื่องอยู่แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ผู้ที่อยากจะบรรลุมรรคญาณผลญาณอันที่สองต่อไปอยากเข้าผลญาณบ่อยๆถ้าเข้าผลญาณบ่อยๆอันนี้มีความสุขมากเพราะฉะนั้นอยากจะอยู่ในมากกว่าอยู่ในโลกิยะสมาธิถ้าอยู่แบบนี้พลังของวิปัสสนาลดลงก็ไม่สามารถช่วยจะบรรลุมรรคญาณผลญาณที่เหนือกว่า For those who want to attain higher path and fruition knowledge Buddha reminded not to enter fruition often if they enter because it is so peaceful that compared with this mundane concentration it's very different so they want to stay there more longer for that reason the power of vipassana become weaker so for the attainment of higher path and fruition knowledge has been disturbed for that reason they should emphasize practicing vipassana by contemplating impermanent suffering on all the sankhara dhamma conditioned dhamma in every four postures so ถ้าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้ที่อยากจะบรรลุมรรคญาณผลญาณที่เหนือกว่าต้องพึ่งปฏิบัติวิปัสสนาโดยพิจารณาไตรลักษณ์แก่สังขารที่เกิดดับอย่างรวดเร็วตลอดเวลาในทุกๆอิริยาบถเท่าที่
ตัวเองสามารถทำได้ Understand? This Pala, it means comes after the Magga. So the Magga, we don't need to take the Nibbana as object, but the Pala, we have to take the Nibbana as object is in this way. Whenever whoever enter the fruition, the object is Nibbana. The object of path, the object of fruition, both are Nibbana. ผู้ที่เข้ามรรคญาณผลญาณอารมณ์ก็เป็นพระนิพพานแต่มรรคญาณสามารถเกิดขึ้นได้ครั้งเดียวในเวลาที่อยากจะเข้าผลญาณอารมณ์ก็เป็นพระนิพพานก็แต่มีจิตที่รู้พระนิพพานอยู่ในเวลาจิตผลจิตเกิดขึ้นวิธีจิตก็เกิดขึ้นอันนี้ใส่ใจอันเป็นอารมณ์โอเค And when somebody attend like the past, those noble beings, they attend the Magga Pala, realize the Nibbana at that moment. But this kind of past and fruition established in someone, change the lineage, means the action, behavior, and all this change. It takes some time, slowly go, or it just, I think it takes some time, right? Takes some time for this being transformed. You mean behavior? Behavior attain? Yes. It cannot just immediately change, like you are noble one, you just become a noble one. But it takes maybe some time, like 1 or 2 or 3 years, like the Buddha's father. He realized the Nibbana Anagami, but after a while, he still cry. And then in the commentary, the Buddha's father, he was sad because the Rahula was taken ordained, so he cried. But at that time, he already realized the Nibbana as Anagami. And then commentary explains, say, because the past and fruition haven't deeply established on him. So my understanding is this past and fruition, it takes some time. It cannot just immediately today, one realize the Nibbana, we immediately transform the whole character. So this noble behavior, noble quality will be transformed, really change the lineage of this being. It takes a while to be strongly established in one being. This is my question. You should translate into Thai language.เดี๋ยวจะไม่เปลคำถามแล้วแต่ในเวลาตอบก็เข้าใจว่าแม่ชีจะทำอะไร So if we talk about the improvement of those who have attained path and fruition knowledge, starting from the first path and fruition knowledge, for those who have attained first path and fruition knowledge, their path knowledge removed. Sakkaya Ditti, personality view, Vijikiccha, doubt, and Silabbata Pramasa, attachment to wrong practices, has been removed completely without remainder. But they have still raga, they still have dosa, they still have mana. For that reason, from the outside look, they are not much different from ordinary people, because sometimes they feel angry, sometimes they feel proud of themselves, but they don't think them as theirs.
this is the qualities has been improved in them. This is what other people don't understand. This is what he or she understood. Because they have removed Sakayaditi personality view that they don't hold anger as theirs. They don't hold lust as theirs. They don't hold pride as theirs. They see them as outside downs. They feel that they are torturing them. So they don't do according to the instructions of them. So it is quickly they can settle down their mind quickly, not like ordinary people. ผู้คนถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่บรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลอะไรที่เปลี่ยนไปอะไรที่พัฒนาขึ้นมามรรคญาณที่เกิดขึ้นมรรคญาณที่หนึ่งที่เกิดขึ้นสามารถละกิเลสที่เป็นสักกายทิฏฐิความเห็นผิดใช่ไหมสักกายทิฏฐิความเห็นผิดแล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยแล้วก็ศีลปตปรามาสในความยึดมั่นถือมั่นกับการปฏิบัติที่ผิดอันนี้โสดาปัตติมรรคละทั้งหมดแต่โสดาบันอริยบุคคลที่หนึ่งยังมีราคะยังมีโทสะยังมีมานะยังมีโมหะเหมือนกันโมหะหมายความว่าบางส่วนได้ถูกละแล้วที่ปิดบังเพื่อจะไม่รู้ไม่เห็นอริยสัจสี่นั้นไม่มีแล้วแต่ยังมีราคะยังมีโทสะยังมีมานะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูโสดาบันจากข้างนอกเห็นว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายบางทีก็โกรธบางทีก็มีราคะบางทีก็มีมานะแต่ว่าเขาไม่ถือราคะเป็นของเขาเขาไม่ถือโทสะเป็นของเขาเขาไม่ถือว่ามานะเป็นของเขาเขาเห็นว่าเขาเป็นกิเลสอันนี้กิเลสทั้งหลายเหมือนแขกที่มารบกวนเราเพราะว่ายังมีอยู่ใช่ไหมปฏิเสธไม่ได้ต้องยอมรับแต่เขาไม่ไปร่วมมือกับเขาแล้วเข้าใจไหมลิกซิ่งยอมรับไม่ปฏิเสธแต่ไม่มีการร่วมมือกับมันเพราะฉะนั้นเขาไม่ทำตามกิเลสไม่ทำตามกิเลสแบบปุถุชนแต่ปุถุชนถ้าปุถุชนมีความโกรธเกิดขึ้นก็หาที่จะชกใช่ไหม เข้าใจภาษาไหมถ้ามีความโกรธเกิดขึ้นหาที่จะชกเข้าใจถูกI'm not เข้าใจ though I'm not เข้าใจ So I have already explained so they know that they have such defilements lust sotapanna they know that they have lust they have anger they have pride but they don't do according to the instructions of them like ordinary persons. They still feel angry, they still feel passion, they still feel pride, but they don't accept them without participating in them. Okay? So
For that reason, they will not commit any strong and powerful karma that can make them fall into the four states. เพราะฉะนั้นเลยเขาไม่ทำบาปที่สามารถทำให้ตกอบายภูมิในชีวิตนี้แล้วเพราะว่าไม่มีสักกายทิฏฐิความเห็นผิด Okay? So for about those who are second noble persons, their path knowledge could not remove any defilements, but they can make the strength of the defilements weak, what the first path can't do. So their anger become more weaker, their lust become more weaker, their pride become more weaker. So at that time, their behavior may be more obvious than the first one. Okay, not that it changed slowly. Okay, because of the movement of the kilesa, the changing has happened immediately after. Okay, so for those who have attained third path and fruition knowledge, third path knowledge remove anger completely, sensual desire completely. Their appearance has been changed, their character has been changed. They become more peaceful and calm. เพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้บรรลุมรรคญาณที่สองไม่สามารถละกิเลสใดๆแต่ทำให้พลังของกิเลสที่ยังมีอยู่ทำให้พลังน้อยลงโทสะยังมีอยู่แต่ว่าพลังของโทสะน้อยลงไปราคะยังมีอยู่แต่พลังของราคะน้อยลงไปในธรรมนองเดียวกันเกี่ยวข้องกับกิเลสต่างๆแต่ในเวลาที่บุคคลนั้นได้บรรลุอนาคามิมรรคอนาคามิผลที่เป็นอริยบุคคลที่สามมรรคญาณอนาคามิมรรคญาณสามารถละโทสะเด็ดขาดแล้วก็กามราคะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นการกระทำเปลี่ยนไปมีความสงบสุขมากขึ้นการ behavior พฤติกรรมก็สวยงามมากขึ้น more beautiful okay when they attain arahant path and fruition knowledge arahant path remove all the remaining defilements that they are perfect at that time but not as perfect as a Buddha ในเวลาที่บรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลตอนนั้นอรหัตมรรคญาณละกิเลสที่ยังเหลืออยู่ก็เลยสมบูรณ์ไปแต่ว่าไม่สมบูรณ์เท่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความสมบูรณ์เพราะว่าอรหันต์ทั้งหลายนอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอรหัตมรรคญาณของลูกศิษย์ทั้งหลายสาวกทั้งหลายไม่สามารถละวาสนาภาษาไทยวาสนา habitual action cannot be removed by all the disciples of the Buddha. It is only of the Buddha. That's why even though someone has attained arahant path and fruition knowledge, they still have their behavior. Okay, some of the how to say in English, I forgot. Habitual action
habitual tendency cannot be removed by the ordinary or the disciples. Okay? Okay. If those who have the jhana enter to the fruition, and those doesn't have the jhana, so they cannot enter to the fruition in the first or second path fruition. Wait, what is the question? If someone have the jhana, realize the nibbana as the first or second noble path, but if someone doesn't have the jhana, but they still, according to the vipassana, they still realize the nibbana. So the second one doesn't have jhana, so the second one cannot enter to the fruition as long as they wish. But the first one, he who has the jhana, they can enter to the fruition. Or not like this, not like this. Even though with vipassana yanic pure insight practitioners, they have no absorption concentration, but only they have no mundane concentration. With the attainment of path knowledge, supramundane concentration arises in them. Their supramundane concentration is associated with first jhana. That's why they enter fruition knowledge with first jhana, supramundane concentration. Okay? So those who contemplate impermanent suffering, non-self-seeing, the perishing of ultimate materiality, they attain path knowledge. That first path knowledge is associated with first jhana. Okay, that's why whoever attain, whether pure insight practitioner or serenity and insight practitioner, their attainment is with supramundane concentration. That's why whenever they enter, they can enter. Okay, so the คำถามและคำตอบผู้ที่เป็นวิปัสสนาญาณิกและมีสมถญาณิกถ้าทั้งบุคคลสองชนิดบรรลุพระนิพพานบรรลุมรรคญาณและผลญาณและในเวลาที่สมถญาณิกเข้าผลญาณสามารถอยู่ได้นานเพราะว่าเขามีฌานสมาธิอันนี้คำถามอาตมาบอกว่าไม่ใช่แบบนี้แม้แต่วิปัสสนาญาณิกในเวลาที่ได้บรรลุมรรคญาณและผลญาณโลกุตตรสมาธิเกิดขึ้นสมาธิของเขาก็เป็นปฐมฌานโลกุตตรสมาธิที่เป็นปฐมญาณเพราะฉะนั้นในเวลาที่เขาอยากจะเข้าผลญาณเขาก็เข้าได้เขามี supramundane concentration ที่เป็นโลกุตตรสมาธิประกอบด้วยจิตและเจตสิกที่มีอยู่ในปฐมฌานเข้าใจไหมเข้าใจก็ดีสาธุสาธุอุทิศชีวิตนี้ทั้งชีวิตเพื่อพระองค์ขอตั้งเจตจำนงตามรอยพระศาสดาอุทิศชีวิตนี้ทั้งชีวิตเพื่อพระองค์ขอตั้งเจตจำนงตามรอยพระศาสดา